ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปิ๊งปิ๊งช็อปนะคะวันนี้เราจะมารีวิวตู้วันนี้เป็นตู้หมากฝรั่งกินผลไม้ต่างๆนะคะเช่นส้มสับปะรดองุ่นสตรอเบอรี่เชอร์รี่นะคะตาเบสบอลนะคะซื้อได้ที่เซเว่นนะคะราคา45 บาทเท่าขนมกระดาษเลยนะคะเราจะมาแกะกันเลยค่ะฮะไม่ถูกเลยนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเรากดมาอย่างนี้นะคะก็จะมีหมากฝรั่งอันนึงนะมันก็จะหมุนอันนี้ด้วยค่ะแล้วมันก็จะมีหมากฝรั่งอันนึงนะคะตกลงมาทางช่องเล็กๆช่องนี้นะคะหมากฝรั่งก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยอันนี้มันเลือกไม่ได้โดนเกมนั่นแหละเราก็สามารถเอาของอื่นๆนะคะมาใส่ในนี้แล้วกดลงมาได้ค่ะแต่ต้องเป็นของที่ชิ้นขนาดเล็กนะคะอร่อยเอาอีกนี่ค่ะก็ลงมาแล้วได้สีชมพูอีกแล้วค่ะดีเลยจะได้เป็นรถแบบรถเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย